อันยองสวัสดีครับทุกคนหลังจากที่เพิ่งจบรายการ Are You Next รายการใหม่ก็เริ่มต้นขึ้นวันนี้โอติงจะมาพูดถึง The Debut Dream Academy นี่คืออีกหนึ่งโปรเจกต์เกิร์ลกรุ๊ปใหม่ระดับโลกจากค่าย Hype ซึ่งเป็นการร่วมงานกับทาง Geffen Records โดยได้มีการเปิดตัว20 สาวจากหลากหลายสัญชาติซึ่งพวกเธอนั้นได้ผ่านการออดิชั่นจากกว่า 120,000 คนโดยจะมีใครบ้างนั้นโอติ่งจะมาป้ายยาให้รู้จักพวกเธอมากขึ้นก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องรวมถึงขอฝากช่องทาง Membership ซัพพอร์ตพวกเราช่องโอติ่งกันได้ฝัน pangarap ยูเมของ dream ฝัน pangarap Dream Academy ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับเด็กสาวทั้ง 20 คนเราก็ขอเริ่มเกริ่นถึงรายละเอียดสำคัญกันก่อนสำหรับ The Debut Dream Academy อย่างที่กล่าวไปก่อนหน้านี้นี่ถือว่าเป็นโปรเจกต์ระดับอินเตอร์เพื่อจะได้เดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปไอดอลนานาชาติดังนั้นค่ายเพลงที่ปัจจุบันมีมูลค่าสูงสุดของเกาหลีใต้ได้ไปร่วมงานกับทาง Geffen Records ซึ่งได้เป็นพาร์ทเนอร์กันมาตั้งแต่ปี 2021 ค่าย Geffen Records เป็นค่ายเพลงของอเมริกาก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 1980 โดยเดวิด เจฟเฟนซึ่งเขานั้นเคยเป็นรองประธานของ Warner Brothers อีกทั้งยังเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งบริษัทผลิตภาพยนตร์และแอนิเมชันชื่อดังอย่าง DreamWorks อีกด้วยโดย Geffen Records นั้นปัจจุบันเป็นหนึ่งในค่ายเครือของ Universal Music Group และทำงานร่วมกับ Hype มาโดยตลอดในการโปรโมทระดับอินเตอร์ของศิลปินในเครือซึ่งผู้อยู่เบื้องหลังสำคัญในโปรเจกต์นี้จะประกอบไปด้วยบังชีฮยอกประธานค่าย Hype จอห์น แจนิกประธานและ CEO ของ Interscope Geffen A&M ทอม มาร์ชประธานของค่าย Geffen Records มิตรา ดารับประธานของ Hype X Geffen ซน ซองดึก Executive Creator ของ Hype X Geffen ฮัมเบอร์โต ลีโอผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์และเจอินหัวหน้าฝ่ายโปรดักชันของ Hype X Geffen ซึ่งทางด้านของ The Debut Dream Academy ก็ได้ปล่อยรูปของผู้เข้าแข่งขันรวมถึงได้ปล่อยทีเซอร์ออกมาวันที่ 26 สิงหาคม 2023 และมีการแถลงข่าวเปิดตัว 20 สาว โดยทั้ง 20 คนนี้ต่างก็มีความฝันที่จะได้เป็นศิลปินไอดอลระดับโลกและได้รับการฝึกระบบเดียวกันกับ K-POP ภายใต้การดูแลของซน ซองดึกผู้อยู่เบื้องหลังของศิลปินในค่าย Hype ไม่ว่าจะเป็น BTS T-by-T และ ENHYPEN ก่อนจะได้เริ่มปล่อย Ready Set Dream Art Film ออกมาวันที่ 28 สิงหาคมและเริ่มเปิดเผยภารกิจต่างๆในวันที่ 1 กันยายนตามด้วยการปล่อยวิดีโอของมิชชั่น 1 ออกมาในวันที่ 6 กันยายนซึ่งรายการนี้นั้นจะไม่มีการทำออกมาในรูปแบบเอพิโซดเป็นตอนๆแต่จะให้รับชมในรูปแบบ Performance เท่านั้นโดยรับชมกันได้ต่อเนื่อง 12 สัปดาห์ทางช่อง YouTube ของ Hype Labels และติดตามแฟนแคมของแต่ละคนกับบล็อกและที่ช่อง Hype Label Plus ยกเว้นที่ญี่ปุ่นจะดูได้ที่ช่อง ABEMA K-POP Global Artist โดยจะรู้จักกับสมาชิกผู้แข่งขันได้มากขึ้นทางช่องทางโซเชียลมีเดียของแต่ละคนซึ่งเราจะพูดถึงในพาร์ทแนะนำสมาชิกต่อไปจะพูดถึงมิชชั่นแต่ละมิชชั่นเริ่มจากมิชชั่นที่ 1 Showcase Level up your skills as a global girl group แบ่งเป็น 2 dance team และ 2 vocal team โดย Showcase Dance ทีม A แสดงเพลง Pink Venom ของ Blackpink สมาชิกประกอบไปด้วย Daniela Megan อูอัก Adela และ Hinariทีม B แสดงเพลง OMG ของ New Jeans สมาชิกประกอบด้วย Emily เอสเลล่า มาคี ยุนแช และเมย์ส่วนทางด้านของ Showcase Vocal ทีม A แสดงเพลง Dancing on My Own ของ Robin และ Happier Than Ever ของ Billie Eilish สมาชิกทีมประกอบไปด้วยคาลี เล็กซี่ อิลิยา บรุกลิน และมานอนทีม B เพลง Still Into You ของ Paramore
ในเวอร์ชัน Special Arrangement สมาชิกทีมประกอบไปด้วยโซเฟีย ลาร่า เซเลสเต ซามาร่า และนายอง I should be over all the butterflies all into you ซึ่งหลังจากจบมิชชั่นนี้ได้มีการประกาศว่าจะมีคนตกรอบ 2 คนในส่วนของมิชชั่นที่ 2 ทีมมิชชั่น Visit the K-pop Motherland Korea Enhance your artistry and teamwork beyond basic individual skills ยกระดับความสามารถและการทำงานเป็นทีมให้มากกว่าทักษะพื้นฐานส่วนบุคคลผู้แข่งขันที่เหลือจะได้เดินทางไปที่เกาหลีเพื่อแข่งแบบทีมและต้องมีคนตกรอบจากมิชชั่นนี้ 4 คนและมิชชั่นที่ 3 Artistry Demonstrate your artistry in handling different concepts แสดงความสามารถในการเป็นศิลปินด้วยคอนเซปต์ที่แตกต่างมิชชั่นนี้เป็นรอบทดสอบความสามารถของคนที่เหลือ 14 คนและจะมีการคัดออกอีก 4 คนก่อนจะเข้าสู่รอบ Final ซึ่งจะมีขึ้นวันที่ 17 พฤศจิกายน 2023 โดยเป็นการถ่ายทอดสดพร้อมกับการประกาศผลซึ่งยังไม่มีการเปิดเผยจำนวนสมาชิกที่จะได้เดบิวต์ซึ่งก็ติดตามรับชมได้ทางช่อง YouTube ของค่าย Hype Label สำหรับการโหวตเราสามารถโหวตได้ทั้งทาง Vverse และการกดไลค์แฟนแคมของแต่ละคนแทนคะแนนในการโหวตรวมถึงสามารถติดตามข่าวสารต่างๆในช่องทางโซเชียลทุกช่องทางของรายการนี้อีกทั้งต่อไปจะได้มีการปล่อยสารคดีเบื้องหลังการฝึกซ้อมต่างๆทางช่องทาง Netflix ที่เล่าตั้งแต่การออดิชั่นโดยจะให้เรารับชมกันอย่างแน่นอนและเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่นี้จะเดบิวต์ในปีหน้า 2024 ต้องรอติดตามต่อไปว่าจะเป็นวันไหนเมื่อไหร่และมีใครบ้างเอาล่ะครับก่อนจะเข้าสู่การแนะนำเด็กสาวสมาชิกผู้แข่งขันทั้ง 20 คนโอติงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องโอติงนะครับ Welcome to the Dream Academy เราจะเริ่มแนะนำโดยเรียงจากอายุมากไปหาน้อยคนแรกนายองหรือชื่อจริงอีนายองสาวจากเกาหลีใต้ที่มีอายุมากสุดในรายการนี้เธอเกิดวันที่ 17 เมษายน 2002 อายุ 21 ปี เธอเป็นนักร้องสายประกวดโดยเริ่มต้นร้องเพลงจากการร้องเพลงเด็กโดยเธอนั้นมีเสียงร้องไม่ธรรมดาซึ่งได้เคยไปออกรายการ The Voice of Korea ในปี 2020และรายการ The Legend The New Singer ทางช่อง KBS 2 ในปี 2021 นอกจากนี้ยังสามารถเล่นกีตาร์ได้ด้วยเธออยากร้องเพลงให้คนประทับใจกับเสียงร้องของเธอและติดตามช่องทางโซเชียลของเธอได้ตามที่ขึ้นอยู่นี้เลยคนต่อมามานอนหรือชื่อจริงมานอนแบนเนอร์แมนสาวชาวสวิสที่เกิดและเติบโตที่ซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์โดยเธอเกิดวันที่ 26 มิถุนายน ปี 2002 อายุ 21 ปีเธอมีเชื้อสายกาหน้าจากคุณพ่อและคุณแม่นั้นเป็นลูกครึ่งสวิสอิตาเลียนทำให้เธอนั้นได้รับอิทธิพลมาจากหลากหลายวัฒนธรรมซึ่งก็ส่งผลให้เธอมีความมั่นใจในตัวเองสูงเธอยังเป็นนางแบบที่ได้มีประสบการณ์ถ่ายแบบมาแล้วและเริ่มหัดทำเพลงตั้งแต่อายุ 15 ปีโดยในปี 2020 เธอได้เคยเขียนเพลงเกี่ยวกับเส้นทางในการเป็นศิลปินโดยต้องเชื่อมั่นในตัวเองและไปให้ถึงเป้าหมายที่ตั้งใจเอาไว้เธอยังมีแฟนดอมของตัวเองด้วยในชื่อโปเกนอนและเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีคนติดตามหลักแสนโดยสามารถติดตามช่องทางต่างของเธอได้ตามที่ขึ้นอยู่นี้เลยคนต่อมาอิลิยาหรือชื่อจริงอิลิยาเฟดัสโซวาสาวจากเบลารุสเกิดวันที่ 23 กรกฎาคม 2002 อายุ 21 ปีเธอเริ่มร้องเพลงตั้งแต่อายุเพียง 5 ขวบอิลิยาเติบโตมาจากหมู่บ้านเล็กๆและครอบครัวไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่ก็มีความรักในเสียงเพลงตั้งแต่ยังเด็กปัจจุบันนี้เธอยังเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านแฟชั่นที่มีชื่อเสียง TikTok ของเธอนั้นมีคนติดตามเกือบ 3 ล้านและมีหลายคลิปที่เธอร้องคูเวอร์เพลง K-pop เธอชื่นชอบวง BTS และเป็นเพื่อนกับ DPR อีกด้วยนอกจากนี้ยังมีความสามารถในการทำเพลงโดยมีผลงานเพลงส่วนตัวมาแล้วด้วยเราสามารถติดตามช่องทางของเธอได้ตามที่ขึ้นนี้เลยคนต่อมาโซเฟียหรือชื่อจริงโซเฟียลาฟอร์เตซาสาวจากกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์เกิดวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2002 อายุ 20 ปีโซเฟียมาจากครอบครัวที่มีฐานะในฟิลิปปินส์เธอเริ่มร้องเพลงตั้งแต่อายุ 3 ขวบและเธอก็รักการร้องเพลงและเต้นมากๆซึ่งส่วนหนึ่ง
ก็เป็นเพราะอิทธิพลที่ได้มาจากครอบครัวของเธอแม่ของโซเฟียคาลาเกวาราลาฟอร์เทซาเป็นนักแสดงละครเวทีและนักร้องชื่อดังชาวฟิลิปปินส์ในขณะที่บาซิลิโอกอตฟรีลาฟอร์เทซาที่3พ่อของเธอเป็นอดีตนักเต้นและปัจจุบันเป็นเชฟใหญ่ชื่อดังในกรุงมะนิลาอีกทั้งเป็นหลานสาวของนักธุรกิจโดมิงโกบอยเกวาราจูเนียร์และโมเน่อามาโดเกวาราหนึ่งในนักสังคมสงเคราะห์ที่มีชื่อเสียงที่สุดของมะนิลาเธอยังมีพี่ชายด้วย1คนชื่อว่าลุคเกโกรีซึ่งอายุมากกว่าเธอ1ปีเราสามารถติดตามช่องทางโซเชียลของเธอได้ตามที่ขึ้นนี้เลยคนต่อมาเอสเลล่าหรือชื่อจริงเอสเลล่าอับราฮัมสาวชาวออสซี่เชื้อสายอินเดียจากซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียเธอเกิดวันที่20พฤษภาคม2003อายุ20ปีเธอเริ่มต้นร้องเพลงและเต้นตั้งแต่อายุได้3ขวบเธอมารายการนี้โดยต้องการจะเป็นตัวแทนของ2ประเทศที่เธอรักมากๆทั้งอินเดียและออสเตรเลียเธอชอบเล่นวิดีโอเกมบอร์ดเกมและ Imaginary เกมโดยมีความฝันที่ไม่ได้อยากเป็นแค่แดนเซอร์แต่อยากจะเป็นศิลปินเราสามารถติดตามโซเชียลของเธอได้ตามขึ้นนี้เลยคนต่อมาเล็กซี่หรือชื่อจริงเล็กซี่เลวินสาวสวีดิชเกิดวันที่24สิงหาคม2004อายุ19ปีเธอมาจากสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนแม้จะมีเชื้อสายมาจากยุโรปแต่เธอนั้นเป็นสาวร่างเล็กเธอเริ่มต้นร้องเพลงและเต้นตั้งแต่อายุ3ขวบนอกจากนี้ยังมีความสามารถในการทำเพลงเองได้ด้วยเราสามารถติดตามเธอได้ที่ช่องทางโซเชียลตามที่ขึ้นนี้เลยคนต่อมาคาลีหรือชื่อจริงคาลีทานากะเธอมีสัญชาติอเมริกันแต่เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นและเกาหลีโดยมีชื่อภาษาเกาหลีด้วยในชื่อจีซอนอาเธอเกิดและโตที่โฮโนลูลูฮาวายโดยเริ่มต้นร้องเพลงและเต้นตั้งแต่อายุ6ขวบโดยเติบโตมาอย่างดีและรับการซัพพอร์ตจากโอฮาน่าหรือครอบครัวของเธอเราสามารถติดตามช่องทางโซเชียลของเธอได้ตามที่ขึ้นนี้เลยคนต่อมาอาเดล่าเยโควาสาวจากบราติสลาวาประเทศสโลวาเกียเกิดวันที่27พฤศจิกายน2003เธอเริ่มต้นเต้นตั้งแต่อายุเพียง3ขวบโดยได้เป็นนักบัลเล่ต์มาตลอดซึ่งเริ่มต้นเป็นนักบัลเล่ต์อาชีพตั้งแต่อายุเพียง11ขวบที่ผ่านมาเธอฝึกบัลเล่ต์อย่างหนักตลอดหลายปีแม้จะเหนื่อยยากลำบากแค่ไหนแต่ดนตรีก็เป็นส่วนสำคัญในชีวิตของเธอทำให้ผ่านเรื่องต่างๆมาได้หลังจากที่เธอตัดสินใจเลิกเล่นเธอก็เริ่มหัดเล่นดนตรีและเริ่มแต่งเพลงด้วยตัวเองเราสามารถติดตามช่องทางโซเชียลของเธอตามที่ขึ้นนี้เลยคนต่อมาดาเนียล่าหรือชื่อจริงดาเนียล่าอาวานซินีสาวอเมริกันจากแอตแลนตาจอร์เจียเธอมีเชื้อสายลาตินโดยเป็นลูกครึ่งคิวบาเวเนซุเอลาเกิดวันที่1กรกฎาคม2004อายุ 19 ปีเธอเริ่มร้องเพลงและเต้นตั้งแต่อายุ4ขวบและมีฝีมือการเต้นระดับไม่ธรรมดาเธอเคยเป็นไวรัลในโลกออนไลน์จากการออกรายการอเมริกา Got Talent ซีซั่นที่8อีกทั้งยังได้ออกรายการ Super Kids Europeและ So You Think You Can Dance โดยติดท็อป 10 ได้อีกด้วยนอกจากนี้มีความสามารถในการเล่นอูคูเลเล่ได้ด้วยเราสามารถติดตามโซเชียลของเธอได้ตามขึ้นนี้เลยคนต่อมาเซเลสเตสาวอาร์เจนติเนียนที่เกิดที่โคลอมเบียแต่เติบโตที่อาร์เจนตินาเธอเกิดวันที่3สิงหาคม2004ในวัย9ขวบเธอได้เคยเรียนเต้นในคลาสครูสอนเต้นที่ชื่นชอบเคป๊อปมากๆทำให้เธอนั้นเริ่มสนใจในเพลงเคป๊อปและเป็นจุดเริ่มต้นในความฝันที่อยากเป็นศิลปินก่อนจะเริ่มเต้นและร้องเพลงจริงจังตั้งแต่อายุ14ปีเราสามารถติดตามช่องทางเธอได้ตามที่ขึ้นนี้เลยคนต่อมาเมย์หรือชื่อจริงเทระดะเมย์สาวจากมิยาซากิประเทศญี่ปุ่นเธอเกิดวันที่27กันยายน2005อายุ17ปีและจะมีอายุครบ18ปีในเดือนกันยายนนี้ตั้งแต่เรียนชั้นประถมเธอก็เริ่มต้นเรียนดนตรีต่อด้วยการร้องเพลงและเต้นสิ่งที่เธอมั่นใจมากๆก็คือการแสดงออกทางสีหน้าเธอคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญในการถ่ายทอดสู่คนดูโดยมีความหวังว่าจะได้เดบิวต์เป็นศิลปินที่ได้รับความรักจากผู้คนทั่วโลกเราสามารถติดตามเธอได้ที่ IG ตามที่ขึ้นนี้เลยคนต่อมาราร่าหรือชื่อจริงราร่าราจาโกปาลันสาวอเมริกันเชื้อสายอินเดียเกิดวันที่5พฤศจิกายน2005อายุ18ปีเธอเริ่มต้นเต้นตั้งแต่อายุ4ขวบซึ่งความฝันของเธอก็คือการได้เป็นศิลปินนักร้องป๊อปสตาร์นอกจากเรื่องการร้องและการเต้นแล้วเธอยังสามารถทำเพลงเองได้ด้วยอีกทั้งมีความสามารถด้านการแสดงแม้ว่าเธอนั้นจะมีสัญชาติอเมริกันแต่ว่าเธอนั้นก็ไม่ลืมรากเหง้าครอบครัวของเธอเราสามารถติดตามช่องทางโซเชียลของเธอได้ตามที่ขึ้นนี้เลยคนต่อมาซามาร่าหรือชื่อจริงซามาร่าซิเคราสาวบราซิเลียน
จากเซาเปาโลเกิดวันที่ 11 พฤศจิกายน 2005 อายุ 17 ปีเธอเริ่มต้นร้องเพลงตั้งแต่อายุ 5 ขวบครอบครัวของเธอนั้นมีฐานะยากจนตอนเด็กๆเธอเคยเป็นเด็กเงียบๆชอบอ่านหนังสือตามมุมห้องและก่อนมาร่วมรายการนี้เธอเคยออดิชั่นใน Now United อีกหนึ่งโปรเจกต์ Global Girl Group แต่ก็ไม่ผ่านซึ่งเธอก็ไม่ยอมแพ้ในความฝันก่อนจะได้มาร่วมรายการนี้เราสามารถติดตามซามาร่ากันได้ตามช่องทางโซเชียลที่ขึ้นนี้เลยคนต่อมาเมแกนหรือชื่อจริงเมแกนสกินเดลสาวอเมริกันเชื้อสายจีนเกิดวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2006 อายุ 17 ปีเธอมาจากโฮโนลูลูฮาวายโดยเริ่มต้นเต้นตั้งแต่อายุ 4 ขวบก่อนหน้านี้เธอเคยเป็นนางแบบเด็กมาก่อนและผ่านการเข้าร่วมในปารีสกับ LA Fashion Week มาแล้วด้วยเมแกนยังได้เคยออกรายการ Ripple Effect and Bosch Legacy มาแล้วด้วยและที่ความมาจากฮาวายทำให้เธอนั้นมีความสามารถเล่นอูคูเลเล่ได้เราสามารถติดตามช่องทางโซเชียลของเธอได้ตามที่ขึ้นนี้เลยคนต่อมาเอมิลี่หรือชื่อจริงเอมิลี่เคลาโบสอีกหนึ่งสาวอเมริกันจากดัลลัสเท็กซัสเธอเกิดวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2006 อายุ 17 ปีเธอเริ่มต้นเต้นตั้งแต่ยังเด็กมากๆถ้าไม่มีทักษะการเต้นระดับสูงมีร่างกายที่ยืดหยุ่นและเป็นนักเต้นอาชีพตั้งแต่อายุยังน้อยโดยเธอนั้นทำตามความฝันด้วยการไป LA ด้วยอายุเพียง 13 ปีและได้เป็นสมาชิกจาก The Crew Dancer แม้จะมีช่วงที่เจ็บหนักแต่เธอก็ไม่ย่อท้อในความฝันของเธอแม้แต่น้อยและไม่หยุดเส้นทางในการเป็นศิลปินระดับโลกเราสามารถติดตามเธอได้ตามช่องทางโซเชียลที่ขึ้นนี้เลยคนต่อมาบรุกลินหรือชื่อจริงบรุกลินวานซันต์อีกหนึ่งสาวอเมริกันจากรายการเธอเกิดวันที่ 22 เมษายน 2006 เธอบอกว่าเธอเริ่มแต่งเพลงตั้งแต่อายุ 8 ขวบนอกจากนี้มีความสามารถด้านกีฬาและศิลปะและนอกจากการร้องเพลงเต้นแต่งเพลงเธอยังสามารถเล่นดนตรีได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเปียโนและกีตาร์โดยมีแรงบันดาลใจสำคัญก็คือ Taylor Swift เราสามารถติดตามเธอได้ตามช่องทางโซเชียลที่ขึ้นอยู่นี่เลยคนต่อมามาคีหรือชื่อจริงเจตนิพิษอ่อนอมรรัตน์สาวชาวไทยเกิดวันที่ 28 กรกฎาคม 2006 เธอเป็นเด็กสาวที่มีความฝันอยากจะเป็นศิลปินโดยเริ่มต้นเต้นจริงจังเมื่ออายุ 12 ปีโดยได้เคยผ่านการเข้าร่วมใน APP 16 K-pop Audition Program มาแล้วเธอเชื่อว่าดนตรีคือภาษาสากลที่ทุกคนนั้นสามารถสื่อสารซึ่งกันและกันได้เราสามารถติดตามช่องทางโซเชียลของเธอได้ตามที่ขึ้นนี้ได้เลยคนต่อมายุนแชหรือชื่อจริงจองยุนแชเกิดวันที่ 6 ธันวาคม 2007 อายุ 15 ปีแม้ว่าเธอจะกังวลอยู่บ้างว่าจะทำได้ดีไหมแต่ถ้าเธอเจอเรื่องยากลำบากเธอจะกัดฟันสู้ผ่านมันไปให้ได้และได้รับกำลังใจจากเพื่อนๆและครอบครัวยุนแชนั้นอยากจะเป็นศิลปินที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้เราสามารถติดตามเธอได้ในช่องทางโซเชียลที่ขึ้นอยู่นี่เลยคนต่อมาอูอะหรือชื่อจริงชิมาดะอูอะอีกหนึ่งเด็กสาวจากญี่ปุ่นเธอมาจากจังหวัดนาราเกิดวันที่ 16 มีนาคม 2008 แม้จะยังอายุน้อยมากๆแต่เธอเต้นเก่งมากๆโดยเริ่มต้นเต้นตั้งแต่อายุ 2 ขวบเท่านั้นทำให้เธอนั้นสามารถเต้นได้หลากหลายแนวไม่ว่าจะเป็นบัลเล่เต้นแนวแจ๊สฮิปฮอปหรือการเต้นแบบฮิลแดนซ์ก็สามารถเต้นได้โดยเธอผ่านออดิชั่นมาได้เพราะการเต้นฮิลแดนซ์ก่อนหน้านี้นั้นเธอเคยแข่งขันในรายการใหญ่อย่าง World of Dance มาแล้วด้วยนอกจากนี้ยังมีความสามารถในการเล่นไวโอลินไม่เพียงแค่นั้นยังได้เคยเรียนศิลปะการต่อสู้โชรินจิเคมโปตั้งแต่อายุ 5 ขวบจนได้รับสายดำระดับโชดันและคว้าเหรียญเงินระดับประเทศในปี 2019 มาแล้วอีกทั้งติดทีมชาติแล้วด้วยเมื่อปี 2021 โดยปัจจุบันเธอเลิกเล่นแล้วเธอเชื่อว่าเธอจำเป็นต้องฝึกฝนอย่างหนักในทักษะภาษาอังกฤษเพื่อจะได้สื่อสารกับคนอื่นรวมถึงโอกาสในการเดบิวต์ที่มากขึ้นเราสามารถติดตามเธอได้ใน IG ตามที่ขึ้นนี้เลยเด็กฝึกคนสุดท้ายฮินาริหรือชื่อจริงอิริเอะฮินาริเธอมีอายุน้อยสุดในรายการเธอเกิดวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2009 อายุ 14 ปีเธอเริ่มต้นเรียนเต้นอย่างจริงจังตอนอายุ 12 ปีโดยเริ่มสนใจวงการเพลง K-pop หลังจากที่ได้ดูรายการแข่งขัน Survival จึงได้ตั้งเป้าหมายที่จะเป็นศิลปินไอดอลเธอยังได้มีตุ๊กตาเป็ดเป็นของคู่ใจอีกด้วยเราสามารถติดตามเธอได้ในช่องทางที่ขึ้นอยู่นี่เลยเป็นยังไงบ้างครับกับ 20 เด็กฝึกจากหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายวัฒนธรรมชอบใครเชียร์ใครคอมเมนต์บอกเรากันได้หากมีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนรวมถึงซัพพอร์ตช่องเรากันได้ไม่ว่าจะเป็น Membership หรือ Super Thanks สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนอันยอง